สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Ideal Channel EP 3แล้วนะคะเนี่ยเราไปกันอย่างรวดเร็วเลยค่ะ EP วันนี้ 3 วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับพวกเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะพี่อ้อยจะขอมากล่าวกับ Incoterm แบบเบสิกเบอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบมันไม่เจาะลึกเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเจาะลึกรบกวนไปต่อ EP อื่นนะคะเดี๋ยวอันนั้นจะเจาะลึกสุดๆเลยค่ะแขกคนสำคัญก็ยังอยู่กับเรานะคะพี่อารยา ไม่ไป ค่ะ ไหนค่ะไม่ไปไหน ต่อจาก EP 2นะคะย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะโอเคค่ะวันนี้พี่อ้อยจะมาคุยถึงเรื่อง Incoterm Incoterm คืออะไรก็คือ Incoterm จะเป็นเหมือนกับตัวถ้าท่านรู้จักเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ Incoterm เนี่ยก็คือจุดประสานงานที่อยู่ระหว่างเครื่องหมายบวกนั่นแหละ Incoterm ก็คือในศัพท์ที่แปลเป็นไทยๆเลยแบบเบสิกง่ายๆก็คือว่าข้อตกลงการซื้อขายระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย เพื่อที่จะให้ผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยได้รับสินค้าได้ขายสินค้าด้วยความแฮปปี้ทั้งคู่นะคะโดยปกติ Incoterm พี่ระยะทราบไหมคะว่ามีกี่เทอม โอ้เยอะเทอมจำไม่ได้ โอเคถูกต้องเลยค่ะเยอะเทอม เยอะเทอม แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ใช้กันเนี่ยก็จะมีแค่ตัว C ตัว E แล้วก็ตัว F นะคะนี่คือเบสิกนะคะยังไม่พูดถึงตัว D นะคะ D dog นะคะเริ่มจากตัว C ก่อน C ก็คือมาจากคำว่ามีสองตัวนะคะ CPT หรือ CFR กับ CIF หรือ CIP นั่นก็คือว่าผู้ขายรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งมาถึงที่ท่าเรือหรือที่สนามบินของผู้ซื้อนะคะก็คือรวมทั้งราคาสินค้าตัว C ก็คือ costing นะคะ I ก็คือ insurance แล้วก็ F ก็คือ freight นะคะ P ก็คือ place CIP เนี่ยปกติเราจะใช้กันที่สนามบินพี่ระยาทราบอยู่แล้วของเราก็คือสุวรรณภูมินะคะแล้วก็ CIF ก็คือจะมาจบที่ท่าเรือบ้านเราไม่ว่าจะที่จังหวัดไหนก็ตามที่มีท่าเรือเป็นท่าเรือหลักได้แก่กรุงเทพท่าเรือคลองเตยท่าเรือแหลมฉบังท่าลาดกระบังนู่นนี่นั่นที่เราถือว่าเป็น ICD Depot นะคะก็ถือว่าจบตรงนั้นได้นี่ก็คือเงื่อนไขง่ายๆเลยค่ะและทีนี้ในส่วนของตัวถ้าสมมติว่าเราบอกว่าตัว CIF เนี่ยเราไม่ค่อยมั่นใจว่าผู้ขายเขาจะซื้ออินทรันให้เรา cover ถึงไหนเนี่ยทางพี่ยามีข้อแนะนำยังไงบ้างนะคะสำหรับตัว insurance ขอตรงนี้ขอแทรกสักนิดหนึ่งได้ไหม ค่ะ คุณอ้อยเพราะว่ามันมีประเด็นหนึ่งที่นั่น ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในบางประเทศที่เป็นผู้ขายเนี่ยเวลาเขาขาย CIF เนี่ยคำว่า I เนี่ยผู้ซื้อควรจะต้องกลับมามองนะว่า I ของเขานี่ I love you หรือว่า I จริงจังหรือว่าไอ้ยาเพราะฉะนั้นตัวนี้ในตัวนี้ที่น่าสำคัญเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะส่วนตัวที่พี่เจออยู่เนี่ยซื้อในบางประเทศอินชูรันเขาจอดอยู่แค่ท่าเรือสนามบินนะหรือทันทีที่เทียบท่าปุ๊บสิ้นสุดเลยก็มีเพราะฉะนั้นตัว I love you ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องมองให้แน่นอนว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันคลุมไปถึงโรงงานเราไหมลงที่คือเขาเรียก unload นะจนกระทั่งติดตั้งที่แท่นถือว่าอินชูรันในนี้สิ้นสุดไม่ว่ากันซึ่งตัวนี้เนี่ยคุณอ้อยจะต้องระวังนิดนึงพอเห็นเขาขาย CIF โอ้ดีใจฉันได้ประกันแล้วโอ้ราคาถูกแค่เท่าไหร่10 เหรียญเฮ้ยไม่ได้นะอันนี้ต้องดูนะคุณอ้อย ค่ะ ค่ะ คุณค่ะทีนี้ถ้ามาถึงเงื่อนไขกับ CFR หรือ CPT เนี่ยที่เกิดผู้ขายบอกว่างั้นอินชรันนั้นคุณดูแลไปละกันผมขอแค่ส่งของมาถึงที่ท่าเรือบ้านคุณละกันทางพี่ยาโอเคไหมคะถ้าอย่างนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าถ้าอินชรันเนี่ยระหว่างซื้อที่ต้นทางให้ผู้ขายซื้อให้หรือเรามาซื้อเองจริงๆศักดิ์และสิทธิ์นี่อยู่ที่เราปลายทางในการซื้อเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะเขาจะมารู้เท่าเราเหรอแล้วอย่างเวลาเกิดอะไรเกิดขึ้นสิ่งที่พวกเราลืมไปอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่าอินชรันตัวนี้ถ้าเป็นการซื้อโดยผู้ขายเวลาที่เกิดปัญหาเราจะต้องไปหาเซอร์เวเยอร์ตัวแทนของผู้ขายในประเทศไทยเขาก็จะคิดค่าตัวมาเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในเครือข่ายภาคีแต่ถ้าเราซื้อไอตัวนี้ของเราเนี่ยนั่นหมายความว่าเวลาที่เกิดปัญหาที่เกิดขึ้นปังปุ๊บเราสามารถติดตามให้เข้ามาดูสินค้าที่เสียหายโดยที่ไม่ต้องเสียค่าเดินทางไม่ต้องเสียค่าเซอร์เวย์ตัวนี้ไม่ดีกว่าเหรอทั้งที่จริงเบี้ยประกันเนี่ยมันเกือบจะเท่ากันแถมถ้าเราเป็นผู้ซื้อในเมืองไทยลดแหลกแจกแถมดีแถม
30 วันให้เป็น 60 วัน เกิดที่เคยเจอโรงงานยังสร้างไม่เสร็จขอขยายอีกนิดนึง30 วันเป็น90 วัน ในฐานะอินชูรันก็คงมองว่าเอ็งชิวหนักเดือนก็โอเคให้ไปเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยบางทีเรามองว่าอินชูรันตัวนี้มันไม่มีอะไรจริงๆมันมีอะไรเยอะที่อยู่ในนั้นซึ่งวันหลังถ้าสนใจเรามาดูในเอพิโซดต่อไปดีไหมคะ คำว่าขอเสริมตรงนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าของพี่ก็เจาะตรงนี้อินช r แลนนิดนึงคำว่า30 วัน60 วันหรือ90 วันที่พี่ระยาหมายถึงเนี่ยก็คือ conceal damage หมายความว่าถ้าสมมติเราเป็นคนซื้อตัวอินช r แลนเนี่ยโดยเราเป็นผู้ซื้อนะคะเราสามารถแจ้งบริษัทอินช r แลน ABCD อะไรก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะที่เราแฮปปี้กับเขาแล้วก็ให้เบี้ยเราถูกบอกเขาว่าขอให้ cover ตั้งแต่สินค้าอยู่ที่ท่าเรือของผู้ขายมาจนถึงท่าเรือบ้านเรายังไม่พอค่ะ conceal damage ไปจนถึงที่โรงงานเลย30 วัน60 วันหรือสูงสุดคือ90 วันตรงนี้หมายความว่ายังไงก็คือว่าคำว่า conceal damage หมายความว่าสมมติสินค้าตัวเนี้ยลังมันยังไม่ถูกเปิดตรวจหรือยังไม่มีการติดตั้งที่โรงงานเพราะว่าติดด้วยสถานที่สร้างไม่เสร็จหรืออะไรก็ตามทางผู้ซื้อสามารถ cover สิทธิ์ตรงนี้ได้อยู่จนเมื่อวันที่คุณเปิดลังขึ้นมาและติดตั้งเครื่องจักรเข้าไปเกิดพบความเสียหายที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตหรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นที่ไม่เกี่ยวข้องกับการขนส่งนะคะสามารถย้อนกลับไปเคลมกับที่ผู้ขายได้เลยค่ะว่าเขาทำให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นกับเครื่องจักรตัวนั้นอันนี้คือข้อได้เปรียบพอคุณอ้อยปุ๊บจำขึ้นมาได้นะคะมีกรณีหนึ่งก็คือว่าของพอเปิดออกมาเสียโอกาสเขาซื้อค่าเสียโอกาสถูกค่ะถ้าเขาเครื่องจักรตัวนี้ไม่ต้องทำงานไปอีก1 ปีเขาไม่เสียโอกาสเพราะว่าอินชูรันประกันภัยชดเชยสิ่งที่เรียกว่าเสียโอกาสในการทำซึ่งตัวนี้น่าสนใจมากที่ส่วนใหญ่แล้วเขาเรียกว่าคนไทยจะไม่ได้มองเขาจะผ่านไปคิดว่าตรงนั้นมาจริงๆตรงนั้นถ้าเพิ่มเบี้ยเล็กๆเนี่ยกับการเสียโอกาสที่จะชดเชยมาตลอด1 ปีที่เราสูญเสียการผลิตตัวนี้มันน่าจะไม่เร็วจริงค่ะอันนี้คือถูกต้องเลยตามที่พี่เลขาบอกเพราะฉะนั้นใน EP นี้เราก็จะฝากกันไว้เรื่องของ Incoterm ที่เป็นตัว C นะคะถ้าท่านใดสนใจติดตามก็เดี๋ยวพี่จะมี EP ถัดไปต่อไปที่เจาะลึกเข้าไปอีกค่ะสำหรับ EP นี้ขอบคุณพี่ระยามากๆเลยนะคะที่อยู่เป็นแขกรับเชิญของพวกเราอย่างกิตติมศักดิ์เลยค่ะและถ้าท่านผู้ใดสนใจนะคะยังชอบพวกเราอยู่ก็เหมือนเดิมค่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะแล้วก็ Subscribe พวกเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ไอดิวให้ทำช่องต่อไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ